ที่มืดก็ยังมีแสงให้เห็นเคยเห็นมหาสมุทรเรืองแสงได้ไหมวิสต้าจะพาคุณดำดิ่งสู่ปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนน้ำให้เป็นดาวที่นี่ที่ชุมพรแกลนโมเมนต์ที่ไม่อยากให้พลาดชีวิตจริงมันต้องรู้สึกเรามาเริ่มต้นเที่ยวชุมพรกันที่วัดถ้ำเขาพลูที่นี่สงบร่มเย็นมีถ้ำน้ำศักดิ์สิทธิ์ซ่อนอยู่กลางขุนเขาอารามตั้งอยู่ที่โพรงภูเขาหินปูนทุกย่างก้าวเหมือนพาเราหลุดเข้าสู่โลกสงบใจเหมาะมากสำหรับใครที่อยากเริ่มทริปด้วยการเติมพลังจิตใจเติมบุญแล้วแวะมาเติมพลังที่เรือนเคียงเลซีฟู้ดร้านริมทะเลบรรยากาศดีมากร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องความสดใหม่อาหารทะเลทุกจานเหมือนเพิ่งยกขึ้นมาจากเรืออร่อยจนอยากให้ทุกคนได้ลองวางมือถือแล้วจับช้อนส้อมทานกันเลยดีกว่าเอาตาออกจากจอสี่เหลี่ยมมามองและสัมผัสหาดทรายสวยฟ้าใสแบบจริงๆที่อ่าวทุ่งซางชายหาดที่มีความโค้งและมีความยาวประมาณ 1.3 กิโลเมตรว้าวน้ำใสเย็นเจี๊ยบเหมาะกับการเดินเลียบทรายสีขาวมองฟ้ามองทะเลลมทะเลพัดเย็นๆเหมาะมากสำหรับการเดินเล่นพักผ่อนหรืออยากมากางเต็นท์แคมปิ้งก็ได้ความสนุกไปอีกแบบสัมผัสความเรียบง่ายแบบไม่ต้องเร่งรีบสูดหายใจยาวๆให้เต็มปอดและที่สุดของไฮไลท์วันนี้ถ้าไม่ได้มาต้องเสียใจมากๆแน่ๆเลยค่ะกับมหาสมุทรเรืองแสงที่บ้านเกาะเตียบเราต้องล่องเรือลงไปดูและเงียบที่สุดเขาว่ากันว่าหากได้เจอถือว่าเราโชคดีอย่างมหาศาลว้าวและวันนี้วิสต้าก็โชคดีจริงๆดูนั่นไงดาวดวงในน้ำทะเลมันคือแพลงก์ต้อนเรืองแสงที่ทำให้น้ำทะเลเรืองแสงได้ราวกับดวงดาวหรือทางช้างเผือกบนท้องฟ้ามองด้วยตาเนื้อสวยอลังการกว่าในภาพหรือวิดีโอนี้อีกต้องมาเห็นกับตากันให้ได้นะคะมันคือที่สุดในแกรนด์โมเมนต์จริงๆที่สุดของแกรนด์โมเมนต์คือการได้มาสัมผัสด้วยตัวเองเพราะการท่องเที่ยวมันต้องรู้สึกได้ลองวางมือถือหันหลังให้จอสี่เหลี่ยมแล้วตามวิสต้ามาสัมผัสประสบการณ์เหล่านี้ด้วยตัวคุณเองกันนะคะและอย่าลืมกดติดตามช่องทางต่างๆของ Amazing Thailand ไว้เพื่อรับข่าวสารการท่องเที่ยวกันนะคะ